เมื่อใดที่ท่านอยู่ในมุมมืดที่สุดเมื่อนั้นจะมีแสงสว่างให้ท่านค้นหา The obstacle is the way ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือของคุณไรอันฮอลิเดย์กันอุปสรรคคือทางออก The obstacle is the way ในชีวิตของเราไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจออุปสรรคแต่เราจะไม่มีทางเติบโตได้เลยถ้าเราขาดอุปสรรคหรือปัญหาเหล่านั้นหรือแท้จริงแล้วอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตมีเหตุผลบางอย่างที่จะทำให้ท่านเติบโตในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาค้นหาทางออกโอกาสจากหายนะในชีวิตผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนอุปสรรคและปัญหาในชีวิตเป็นทางออกกันผมมีโอกาสได้กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งผมจำได้ว่าผมเคยทำหนังสืออุปสรรคคือทางออกไปในช่วงประมาณ 1-2 ปีที่แล้วในพาร์ทนี้ผมจะเรียบเรียงเป็นเฟสกับหัวข้อครับเราจะมาหา how to จากการเปลี่ยนอุปสรรคเป็นทางออกกันในฉบับภาษาอังกฤษกับฉบับภาษาไทยความแตกต่างอาจจะไม่ได้มากแต่การอ่านครั้งที่2ต่างหากที่มันทำให้ผมได้ค้นพบหลักการหรือวิธีคิดบางอย่างที่จะทำให้ท่านกลายเป็นแชมเปี้ยนในชีวิตผมจะสรุปบทเรียนออกมาเป็น3เฟสนะครับแต่ละเฟสจะเปรียบเสมือนขั้นตอนในการที่ท่านจะสร้างกรอบความคิดสร้างการกระทำและสร้างความปรารถนาที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคในชีวิตเพราะแท้จริงแล้วทุกปัญหาที่คุณผู้ฟังเจอในชีวิตครับมันมีทางออกอยู่ที่ว่าเราได้ค้นหาหรือเปล่าหรือเราได้เตรียมตัวเองให้พร้อมกับอุปสรรคหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เรามาค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อกันผมจะเริ่มต้นที่เฟสที่1ครับเฟสแรกในการเอาชนะทุกปัญหาในชีวิตมันเริ่มมาจากความคิดครับ perception บางท่านอาจจะเรียก mindset บางท่านอาจจะเรียกว่ากรอบความคิดแต่สิ่งนี้เราจะเรียกมันว่า perception มุมมองในการมองโลกมองชีวิตมองปัญหามองโอกาสมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราคุณไรอันฮอลิเดย์เขาเริ่มต้นที่คำนี้ครับ the perception the discipline of perception กรอบความคิดที่เรามองโลกใบนี้คือสิ่งที่กำหนดทุกความหมายที่เราตั้งขึ้นมาอุปสรรคที่ท่านเจออยู่ตอนนี้แท้จริงแล้วบางคนอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคเพราะหากเราศึกษาของเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีอุปสรรคครับบางคนอุปสรรคใหญ่มากเลยแต่มุมมองที่เขามีต่ออุปสรรคต่างหากที่ทำให้เขาได้ก้าวข้ามขึ้นมาเป็นคนที่ทุกคนในโลกจดจำผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากเนลสันแมนเดลาครับเนลสันแมนเดลาเป็นคนหนึ่งที่พยายามยกระดับความเท่าเทียมให้กับคนแอฟริกันในยุคนั้นแต่ครับในเรื่องของการเมืองในเรื่องของความไม่พอใจของผู้มีอำนาจเนลสันแมนเดลาก็ถูกจับเข้าคุกครับเป็นเวลาค่อนข้างนานผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเนลสันแมนเดลาใช้ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะหดหู่ที่สุดที่เขาต้องอยู่ในคุกเขาพยายามมีปฏิสัมพันธ์กับคนในคุกพยายามทำให้คนที่อยู่ข้างนอกส่งต่อเรื่องราวของเขาทำให้คนได้เห็นคุณค่าถึงความเท่าเทียมและเมื่อเนลสันได้ออกมาจากคุกครับเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่จดจำว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในคุกเพราะหากเขายังจดจำหากเขายังเจ็บปวดจากอดีตที่เขาเคยได้พบเจอมันหมายความว่าเขาก็จะไม่ได้ออกมาจากคุกเลยต่อให้ตัวตนของเขาจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามนี่คือ perception ครับกรอบความคิดเรามาเริ่มต้นที่ขั้นตอน3ข้อกันผมได้แบ่งออกมาเป็น3ข้อครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนเอาไว้ว่าหากเราอยากจะมีกรอบความคิดของการเป็นผู้ชนะในชีวิตบทเรียนเหล่านี้จะเป็นคำตอบที่ทำให้ท่านสมปรารถนานั้นข้อที่1 recognize your power ใช้พลังอำนาจของความคิดให้เป็นครับความคิดจะเปรียบเสมือนดาบสองคมเลยบางครั้งหากความคิดของเราจมจ่ออยู่กับเรื่องราวแย่ๆจมจ่ออยู่กับปัญหาแล้วไม่มองหาโอกาสความคิดของท่านก็จะพาท่านไปเจอกับความล้มเหลวที่หนักขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับคือความล้มเหลวจริงๆแต่ในทางตรงกันข้ามหากท่านสามารถฝึกย้ำนะครับฝึกให้ความคิดของตัวเองมองหาโอกาสฝึกมองโลกในทางที่เป็นความจริงและในทางที่มันมีโอกาสซ่อนอยู่นั่นแหละครับคือความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้นทีนี้เมื่อความคิดของท่านถูกฝึกฝนมามากพอมันแทบจะไม่สำคัญเลยว่าในวินาทีนี้ท่านจะเจอปัญหาหรือเจอโอกาสอยู่เพราะท่านสามารถหาโอกาสเจอได้ทุกเหตุการณ์นี่คือพลังที่1ครับความคิด2
steady your nerves control your emotion ระวังการตื่นตระหนกให้ดีควบคุมความสงบไว้เสมอโลกนี้ท่านมีเวลาไม่จำกัดในการแก้ปัญหาในชีวิตหากมองตามความเป็นจริงทุกวันนี้แน่นอนครับเราอาจจะเจอความรู้สึกยุ่งเหยิงเจอความวุ่นวายมากขึ้นนั่นคือกับดักเมื่อใดก็ตามถ้าเราปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับความเร่งด่วนไหลไปกับความยุ่งเหยิงไหลไปกับปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่แต่จริงๆไม่มีอะไรหากเราปล่อยให้ตัวเราอยู่ในสภาวะนี้ตลอดเวลาท่านจะไม่มีทางเอาชนะอุปสรรคได้เลยเพราะคนที่จะชนะอุปสรรคในชีวิตได้คือคนที่มองเกมไกลครับคือคนที่มีวิสัยทัศน์เมื่อท่านมองว่าปัญหาตรงหน้ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับเป้าหมายที่ท่านได้ตั้งเอาไว้นั่นแหละครับความคิดของท่านจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนี่คือความมหัศจรรย์ของ perception ข้อที่ 3 finding the opportunity จงมองหาโอกาสในทุกวิกฤตให้ได้ครับข้อนี้ตรงตัวคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างที่มันอยู่ในมือของท่านมีโอกาสซ่อนอยู่และผมกล้าเดิมพันด้วยตัวผมว่าทุกปัญหามีโอกาสซ่อนอยู่จริงๆครับแต่ผมก็เข้าใจว่าในบางครั้งที่เรากำลังเจอปัญหาอยู่เราก็มองไม่ออกว่าเจ้าปัญหาตอนนี้มันจะทำให้เราไปเจอความสำเร็จในอนาคตได้อย่างไรเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์มากเลยผมเข้าใจครับแต่ท้ายที่สุดถ้าเรามองย้อนกลับไปจากจุดนี้ทุกปัญหาที่ท่านเจอมันทำให้ท่านเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนั่นคือเรื่องที่ดีเสมอครับฉะนั้นผมจะนำโค้ดจากเฟสที่ 1มาให้ Problems are rarely as bad as we think they are precisely as bad as we think ปัญหาในชีวิตมันไม่ได้แย่อย่างที่ท่านคิดแต่มันแย่เหมือนที่ท่านคิดนั่นเองนี่คือเฟสที่ 1ครับ perception ฝึกกรอบความคิดก่อนแล้วเมื่อกรอบความคิดของเราได้ถูกฝึกฝนเดี๋ยวการกระทำคำพูดโชคชะตาที่ยอดเยี่ยมจะตามมาต่อไปจะเป็นเฟสที่ 2ครับ action คือการกระทำความสำเร็จผลลัพธ์จากการกระทำคือสิ่งที่ออกมาแล้วเด็ดขาดที่สุดหากเราไม่ลงมือทำความสำเร็จก็แทบจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้พลังแห่งการกระทำคือคำสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดหลายครั้งเรามีความคิดที่ดีเรามีความฝันแต่เรากลับเลือกที่จะไปโต้เถียงกับผู้อื่นก่อนโดยที่ไม่ได้มีผลลัพธ์จากการกระทำใดๆผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือต่อให้สิ่งที่ท่านคิดมันจะถูกมันจะดีขนาดไหนแต่ท่านก็เอาชนะพวกเขาไม่ได้เพราะมนุษย์จะเชื่อเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ตาตัวเองเห็นได้เท่านั้นฉะนั้นผมพูดง่ายๆเลยผลลัพธ์จากการกระทำของท่านคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดครับผมชอบประโยคนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พบกับแบรนด์ Quality ครับต้องบอกก่อนว่าวิถีชีวิตของผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมากแล้วงานที่ผมทำก็ต้องใช้พลังงานสมองหนักพอสมควรการทำพอดแคสต์จับใจความเอาบทเรียนสำคัญมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นการใช้พลังงานสมองที่หนักมากครับและประจวบเหมาะครับที่ก่อนหน้านี้แบรนด์ Quality ติดต่อเข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเพื่อคนไทยโดยเฉพาะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO Founder ของเขาครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ควรค่าแก่การเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านและการที่เราจะรับสปอนเซอร์เข้ามาเราจะต้องรู้ปณิธานของเขาเราจะต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเขา Why หรือปณิธานของ Quality ครับเขาจะต้องการส่งเสริมพัฒนาการให้คนไทยเขาต้องการดูแลสมองให้กับคนไทยและเมื่อผมได้ไปศึกษากระบวนการผลิตของเขาการผลิตของเขาใส่ใจทุกขั้นตอนวัตถุดิบทั้งหมดจะต้องเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุดฉะนั้นนี่จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังครับและหากคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ clarity.asia/the-library เราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ 1หากท่านจะกระทำอะไรก็ตามท่านต้องมีสิ่งนี้ persistence and perseverance ความอดทนและการทรหดคือกุญแจเดียวที่เราทุกคนมีตั้งแต่กำเนิดและมันเป็นกุญแจที่ใหญ่ที่สุดสำหรับความสำเร็จครับพูดได้อีกอย่างหนึ่งความทรหดความอดทนในชีวิตเป็นของฟรีครับทุกท่านมีเรามีมาตั้งแต่เกิดอยู่ที่ว่าท่านจะใช้ของฟรีนั้นหรือไม่แต่ถ้าท่านไม่ใช้ท่านก็จะกลายเป็นทาสของการตกเป็นเหยื่อการตกเป็นผู้ถูกกระทำซึ่งไม่มีใครต้องการแบบนั้นแต่คนส่วนใหญ่ตกอยู่ในภวังค์แบบนั้นหากท่านอยากจะลงมือกระทำพรสวรรค์ต้นทุนชีวิตอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการเอาชนะปัญหาในชีวิตแต่ความอดทนและความทรหดคือทุกอย่างคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ท่านจะต้องใช้ในการก้าวข้าม the obstacle อุปสรรคในชีวิตนั่นเองข้อที่ 2 follow the process not perfection ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตราบใดที่ท่านยังลงมือกระทำในโลกนี้จะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ
แต่ท่านจะเจอผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมถ้าท่านเลือกที่จะลงมือกระทำข้อนี้ตรงตัวครับเวลาเรามีความฝันเวลาเรามีเป้าหมายผมเองก็เป็นหากผมทำอะไรผมก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดผมอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเพอร์เฟกต์ที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับที่สิ่งที่เราจะทำออกมามันจะออกมาสมบูรณ์แบบ 100% เป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นวัฏสบิของชีวิตก็ว่าได้ครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ปรัชญานี้ส่วนใหญ่จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกนะครับเขาสอนไว้ก็คือ follow the process จงตามการกระทำของท่านจงเชื่อมั่นว่าทุกๆการกระทำถึงแม้ตอนนั้นท่านจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรแต่มันมีบางอย่างถูกเปลี่ยนแปลงและในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ตามมาครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะต้องเคยเจอ study case หรือสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตเวลาเราลงมือทำอะไรแรกๆเราไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยออกกำลังกายก็ไม่เห็นว่าหุ่นจะดีขึ้นทันตาเห็นตั้งใจทำงานหนักก็ไม่ได้เห็นการเติบโตในหน้าที่การงานในช่วงสั้นๆเราแทบไม่เห็นผลลัพธ์เลยครับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตในช่วงแรกท่านจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อท่านกระทำเป็น compound effect หรือผลลัพธ์ทดทวีได้นานมากพอเมื่อนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมคิดถึงปรัชญาหนึ่งในการรดน้ำต้นไผ่ในการปลูกต้นไผ่ครับในช่วงแรกท่านจะต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแต่ประเด็นคือในช่วงแรกเริ่มท่านจะไม่เห็นการเติบโตของต้นไผ่เลยไม่เห็นเลยสักนิดเดียวแต่เมื่อเวลาผ่านไปและท่านได้ดูแลต้นไผ่ต้นนั้นได้นานมากพอมันจะเติบโตแบบทวีคูณจนท่านเองก็ยังตกใจและท่านก็จะมาคิดได้ว่าในช่วงเวลาที่ท่านได้รดน้ำพรวนดินในช่วงเวลาที่ต้นไผ่มันไม่ได้เติบโตนั้นแท้จริงแล้วมันมีการเปลี่ยนผ่านบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งบางครั้งเราเองก็ไม่อาจรู้ได้แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆครับนี่คือกฎข้อที่2ข้อที่3 channel your energy โฟกัสนั่นเองหากท่านจะกระทำสิ่งใดก็ตามโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่การโฟกัสคือสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้หากทุกท่านยังจำเรื่องราวหนึ่งก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิล เกตส์เขาเขียนคำเดียวกันโฟกัสเขาบอกว่าคำนี้คือคำที่ทำให้คนประสบความสำเร็จมากที่สุดหากเราอยากจะกระทำอะไรจดจ่ออย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันหากท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันมันก็ไม่ต่างจากการที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับจดจ่อและละเอียดละออกับสิ่งที่ท่านกำลังทำให้ได้คนที่เป็นแชมเปี้ยนคนที่เป็นผู้ชนะไม่เคยรอโอกาสเขาสร้างมันขึ้นมาเองคนสำเร็จบนโลกนี้ไม่มีใครพรีดิกไม่มีใครพยากรณ์อนาคตได้ครับเขาสร้างมันขึ้นมาเลยในตอนที่สตีฟ จ็อบส์เห็นว่าทุกคนบนโลกจะต้องมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเข้าไปในบ้านผมกล้าบอกว่าสตีฟ จ็อบส์เขาไม่ได้เดาครับเขาไม่ได้คาดเดาว่ามนุษย์จะวิวัฒนาการไปถึงจุดนั้นเขาสร้างให้วิถีชีวิตของมนุษย์เป็นแบบนั้นนี่คือความมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับต่อไปจะเป็นเฟสที่3เป็นเฟสสุดท้ายเรามีกรอบความคิดเรามีการกระทำในข้อนี้เราต้องมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายครับ will and why หากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Start with Why ได้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตล้วนแล้วเกิดจากการที่เราต้องการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองทีนี้ผมจะส่งต่อคำถามบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังเป้าหมายที่ท่านเขียนลงไปในสมุดผลประโยชน์ของเป้าหมายนั้นชี้ไปที่ใครผมอาจจะบอกก่อนว่าหากผลประโยชน์ชี้ไปที่ตัวท่านเองเป้าหมายนั้นจะผลักดันท่านไปได้ไม่ไกลแต่ถ้าผลประโยชน์ของเป้าหมายนั้นชี้ไปที่ผู้อื่นชี้ไปที่ประเทศชี้ไปที่โลกหรือชี้ไปที่มนุษยชาติเป้าหมายนั้นจะผลักท่านไปได้ไกลและมันไกลกว่าที่ท่านคิดอย่างแน่นอนนี่คือเฟสที่3ครับพลังใจจากความปรารถนาในชีวิตผมจะยกตัวอย่างบุคคลที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงความเชื่อของมนุษยชาติได้คนแรกคืออับราฮัม ลิงคอล์นอับราฮัม ลิงคอล์นครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาจากการเป็นช่างไม้อับราฮัม ลิงคอล์นมีความฝันหนึ่งก็คือในตอนนั้นครับอเมริกาจะแบ่งเป็นอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ซึ่งความเชื่อของแต่ละ2ฝ่ายเนี่ยแตกต่างกันมากเลยเรื่องของการค้าทาสครับอเมริกาเหนือในตอนนั้นมีความฝันที่ว่ามนุษย์ควรจะมีสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมมนุษย์ไม่มีใครควรตกเป็นทาสแต่ในอเมริกาใต้แทบจะตรงกันข้ามครับมนุษย์ควรจะยังมีทาสอยู่เราควรจะคงระบบทาสเอาไว้ทีนี้มันก็เกิดสงครามกลางเมืองครับต่างฝ่ายต่างมีความเชื่อที่แตกต่างกันในตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดครับแต่คิดแค่ว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมันถูกต้องแล้วอับราฮัม ลิงคอล์นในตอนนั้นอยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งเหนือนะครับอับราฮัม ลิงคอล์นมีความฝันว่ามนุษย์จะต้องเท่าเทียมกันเขาจะต้องยกเลิกระบบทาสได้ซึ่งแน่นอนถูกต่อต้านหนักมากจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองใหญ่ขนาดไหนใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเป็น
สงครามที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาจะมีประโยคหนึ่งที่ว่าสหรัฐอเมริกาถูกสร้างมาด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของบรรพบุรุษที่ต่อสู้กันในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกาถูกสร้างมาจากช่วงเวลานั้นครับแต่ท้ายที่สุดอับราฮัมลินคอล์นมีความฝันที่เขาต้องการสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ผู้คนเชื่อมั่นในความเป็นผู้นำของเขาผู้คนเชื่อในวิสัยทัศน์ของเขาอับราฮัมลินคอล์นก็เลยได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีและอดีตประธานาธิบดีท่านนี้ก็ตัดสินใจยกเลิกระบบทาสทั้งหมดเท่านั้นยังไม่จบครับหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีท่านนี้ยกเลิกระบบทาสเขายังเอาคนที่เห็นต่างจากเขาคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูของเขามาร่วมนั่งอยู่ในสภาด้วยเพราะเขาต้องการให้ทุกฝ่ายมีสิทธิในการบริหารประเทศเพราะเขาก็มีความเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้ประเทศตัวเองเจอกับหายนะหรอกทุกคนต่างอยากให้ประเทศของตัวเองเจอกับโอกาสหรือเจอกับความเจริญเขาเลยเอาคนที่เห็นต่างนี่แหละมานั่งในสภาด้วยเลยทีนี้ความเป็นผู้นำของเขาก็ได้ยกระดับมากขึ้นไปอีกนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมอับราฮัมลินคอล์นถึงเป็นอดีตประธานาธิบดีที่ผู้คนยกย่องมากที่สุดท่านหนึ่งต่อไปครับบุคคลท่านที่2ดรมาร์ตินลูเทอร์คิงดรมาร์ตินลูเทอร์คิงครับเป็นชายคนหนึ่งที่มีความฝันว่าอยากจะยกเลิกระบบชนชั้นยกเลิกการเหยียดสีผิวในประเทศสหรัฐเพราะว่าต้องยอมรับว่าในฝั่งตะวันตกนะครับการเหยียดสีผิวการเหยียดชนชั้นการเหยียดชนชาติมีสูงมากดรมาร์ตินลูเทอร์คิงมีความฝันครับโค้ดที่สำคัญที่สุดI have a dream ข้าพเจ้ามีความฝันข้าพเจ้ามีความฝันอยากเห็นคนบนโลกนี้อยู่ด้วยกันอย่างเท่าเทียมถึงแม้ชายท่านนี้จะถูกสังหารในหน้าห้องพักของตัวเองแต่สิ่งที่เขาได้พูดออกมาสิ่งที่เขาได้เสนอผ่านความฝันและวิสัยทัศน์ของเขายังตกเข้าไปอยู่ในใจคนจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับคือการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของตนเองมันจะทำให้ผู้คนจดจำท่านแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วฉะนั้นการมีพลังใจการมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลและยิ่งใหญ่จะผลักดันให้ท่านไปได้ไกลกว่าที่ตัวท่านคิดคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เสนอออกมาเป็นกฎตามนี้นะครับข้อที่1 The Great and the Bad Teacher ความสำเร็จคือครูที่ไม่สั่งสอนท่านแต่ความล้มเหลวจะเป็นครูที่ยอดเยี่ยมเสมอความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่มักจะต้องมากับความล้มเหลวแต่ขอให้ท่านได้ตระหนักเอาไว้ว่าทุกความล้มเหลวที่ท่านเจอเขาคือครูเขาคืออาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดผมชอบประโยคนึงที่ตัวผมเองได้เรียบเรียงออกมาความสำเร็จคือครูที่ไม่ค่อยสั่งสอนศิษย์ส่วนความล้มเหลวคือครูผู้เข้มงวดและผลักดันศิษย์อย่างจริงใจคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่ครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมีความฝันแต่เมื่อคนคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินมีชื่อเสียงความสำเร็จนั้นกลับมาทิ่มแทงเขาเองเพราะเขาไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอบางทีพอเราสำเร็จเรามีอีโก้เราเริ่มไม่ฟังใครนั่นแหละครับคือกับดักฉะนั้นบทเรียนจากข้อนี้ลึกซึ้งครับ The path of least resistance is a terrible teacher แนวทางที่ไร้อุปสรรคไม่ต่างจากการเดินทางที่ไร้ผู้ชี้แนะและท่านจะหลงทางนี่คือบทเรียนข้อที่1จากเฟสนี้ครับข้อที่2 Amor Fati Love everything that happens in your life โปรดรักในชะตาชีวิตของท่านเพราะทั้งหมดคือเรื่องราวที่เป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวครับ Amor Fati นั่นเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตทั้งหมดจะมีเหตุผลเสมอผมเชื่อว่าเกือบ 100% ที่ฟังผมอยู่เชื่อแบบนั้น Amor Fati ครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วเมื่อท่านมองย้อนกลับมามันจะมีเหตุผลบางอย่างซ่อนอยู่ทุกความล้มเหลวทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นบางทีเขาอาจจะมาสอนอะไรบางอย่างเราก็ได้บางทีความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจกลายเป็นหายนะในวันข้างหน้าไม่มีใครรู้บางทีโชคร้ายที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจจะกลายเป็นโชคชะตาที่ดีล้ำเลิศสร้างชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จในอนาคตก็ยังได้ฉะนั้นครับ Amor Fati Love your fate ข้อที่3 Find something and face something bigger than yourselfค้นหาและศรัทธาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของท่านให้เจอในข้อนี้อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเมื่อท่านมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และยาวไกลเมื่อนั้นความเป็นผู้นำจะถูกปลุกขึ้นมาท่านจะกลายเป็นนักรบคนหนึ่งที่ปรารถนาสร้างอาณาจักรให้ผู้คนบนโลกนี้นี่คือข้อที่3ครับต่อไปจะเป็นข้อที่4 Meditate on your mortality วันหนึ่งท่านจะต้องจากไปจงจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีครับในข้อสุดท้ายครับผมอาจจะต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณไรอัน ฮอลิเดย์ในช่วงท้ายของหนังสือเขาจะย้ำเตือนเรื่องนี้เสมอความตายครับจงจำไว้ว่าวันหนึ่งท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ผู้คนที่ท่านเจอในตอนนี้อนาคตเขาก็จะต้องจากไปผมนึกถึงประโยคของท่านมาร์คัส ออเรเลียสอย่าทำเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิต
ในขณะที่ท่านยังมีอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีเสมอครับเพราะวันหนึ่งท่านก็จะไม่ได้อยู่บนนี้แล้วผมชอบประโยคนี้มากมันคือโมเมนโตโมริครับหากเป็นทางศาสนาก็คือจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจนี่จะเป็นสิ่งสำคัญเสมอความตายจะเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดต่อให้เราจะเก่งยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็จะหนีไม่พ้นสิ่งนี้ครับผมเองก็หนีไม่พ้นเช่นกันฉะนั้นจงตระหนักถึงสิ่งนี้ death อย่าได้กลัวสิ่งนี้เพราะนี่คือสิ่งที่ยั่งยืนและแน่นอนที่สุดอย่าได้กลัวนี่คือทั้ง4ข้อจากเฟสที่3ครับบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้อาจจะบอกได้ว่าลึกซึ้งครับแล้วก็มีทั้งแปลไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษบทเรียนที่ผมสรุปมาคุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ในการปรับใช้พัฒนาและต่อยอดสู่ความสำเร็จให้ชีวิตเพราะท้ายที่สุดแล้วอุปสรรคคือทางออกที่ใดที่มืดมิดที่สุดที่นั่นย่อมมีแสงสว่างนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำให้คุณผู้ฟังครับและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านไปเรียนรู้ด้วยตนเองอยากได้เนื้อหาครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเหตุผลทั้งหมดที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้คือสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเราเจออิสรภาพในชีวิตพวกเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพในการเรียนรู้ของมนุษย์ฉะนั้นครับความรู้จะเป็นเครื่องยืนยันอิสรภาพและอำนาจในชีวิตอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่เราเชื่อสิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริงไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนนี่คือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ